ชิญคำถามครั้งที่2ครับคุณสิริกัญญาครับค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธานสิริกัญญา ตันสกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนค่ะคำถามที่มาในช่วงที่2นะคะท่านประธานก็คืออย่างที่ท่านพูดเลยว่าการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงๆเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นล้วนๆค่ะและการที่เราไม่สามารถที่จะรักษาคำพูดหรือว่าสิ่งที่เคยได้สัญญาไว้เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ความเชื่อมั่นของประชาชนลดลงยกตัวอย่างเช่นประชาชนกลุ่มที่ได้ลงทะเบียนไปแล้วแต่ว่าไม่ได้เป็นกลุ่มเปราะบางนะคะนั่นก็คือกลุ่มที่ได้ลงทะเบียนแต่ว่าไม่ได้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและไม่ได้เป็นคนพิการค่ะก็มีกลุ่มหนึ่งที่ต้องถูกหลอกให้ไปลงทะเบียนเกอร์ค่ะท่านประธานวันที่5 กันยายนนี่เองยังย้ำกำหนดการท่านเองเนี่ยนะคะท่านจุลพันธ์นะคะยังย้ำกำหนดการเดิมต่อหน้าผู้สื่อข่าวว่าผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนให้ไปลงทะเบียนวันที่16 กันยาถึง16 ตุลาคม1 อาทิตย์ต่อมาค่ะวันที่13 กันยายนประกาศเลื่อนการลงทะเบียนของผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนออกไปอย่างไม่มีกำหนดอีกเช่นเคยค่ะตอนประกาศวันที่ให้มาลงทะเบียนนี่คือประกาศใหญ่โตนะคะแถลงข่าวใหญ่ทุกคนรับรู้ทุกคนเฝ้ารอแต่วันที่เลื่อนพูดเบาๆค่ะกว่าจะเป็นข่าวก็คือวันที่14 กันยายนเข้าไปแล้วนะคะทำให้ประชาชนผู้ไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะคะแล้วส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุด้วยที่ไม่ได้ถือสมาร์ทโฟนที่ไม่ได้มีสมาร์ทโฟนเนี่ยนะคะต้องเดินตากแดดตากลมนะคะบางท่านก็ตากฝนด้วยไปลงทะเบียนที่ธนาคารรัฐ3 แห่งตามที่ท่านได้เคยนัดหมายเอาไว้ค่ะท่านประธานล่าสุดนะคะปลัดคลังได้มีประมาณการเอาไว้ค่ะว่าจะมีคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยมาลงทะเบียนเพิ่มอีก4 ล้านคนนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีกำหนดการที่ชัดเจนแน่นอนนะคะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านจุลพันธ์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าต้องการที่จะให้มันไม่มีการทับซ้อนกันนะคะไม่ให้การลงทะเบียนของผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนซึ่งน่าจะเป็นคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยไม่ต้องมาลงทะเบียนซ้ำซ้อนนะคะแต่ดิฉันก็ยังคิดว่าก็ลงทะเบียนซ้อนไปจะเป็นไรนะคะในเมื่อในท้ายที่สุดในถังข้อมูลของท่านเองเนี่ยก็สามารถที่จะจำแนกแจกจ่ายได้อยู่แล้วว่าใครซ้ำใครที่ซ้ำใครที่ไม่ซ้ำนะคะดังนั้นเนี่ยก็จริงๆแล้วสำหรับประชาชนการได้ลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์ตัวเองเนี่ยถือว่ามันได้ความอุ่นใจนะคะได้ความเชื่อมั่นนะคะแต่จนแล้วจนรอดนะคะก็ยังไม่ได้มีการประกาศว่าจะให้ผู้ที่ไม่ได้ถือไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยไปลงทะเบียนเมื่อไหร่ยังไม่นับร้านค้าค่ะที่รอลงทะเบียนนะคะวันที่25 กันยายนนะคะอีกไม่กี่วันแล้วเลื่อนอีกไหมคะเพราะว่าร้านค้าเองก็ต้องเตรียมตัวอย่างมากนะคะเพราะว่าเงื่อนไขท่านเยอะมากไหนจะต้องไปซื้อซิมรายเดือนมาเปิดบัญชีหรือว่าจะต้องไปเข้าระบบภาษีไปจดแวดก่อนถึงจะเรียกได้ว่าเข้าระบบภาษีแล้วสรุปเลื่อนไม่เลื่อนอย่างไรนะคะขอให้ท่านรัฐมนตรีได้ช่วยตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะตกลงโครงการดิจิทัลวอลเล็ตดั้งเดิมจะแจกเมื่อไหร่จะแจกกี่คนแจกกี่ครั้งและแจกกี่บาทกันแน่นะคะและการเลื่อนครั้งนี้จะเป็นการเลื่อนแบบไม่มีกำหนดจริงๆหรือไม่นะคะกำหนดการลงทะเบียนต่างๆจะเลื่อนไปถึงเมื่อไหร่หรือถ้าต้องดูสถานการณ์นะคะต้องดูตัวชี้วัดตัวไหนอีกนะคะว่าถ้าร่วงอีกจะแจกแน่แต่ถ้าขึ้นแล้วผงกหัวแล้วก็จะไม่แจกแล้วนะคะช่วยบอกให้ชัดๆหน่อยค่ะไม่อย่างนั้นเนี่ยประชาชนที่รอคอยเนี่ยเขาก็อาจจะเกิดความหวังลมๆแรงๆว่าจะได้เงินอีก 10,000 บาทนะคะแล้วก็ต้องกักเงินในส่วนนี้เอาไว้ในการที่จะซื้อของจับจ่ายใช้สอยแบบนี้มันก็ทำให้การอุปโภคบริโภคการจับจ่ายใช้สอยนี่มันไม่ได้คล่องตัวหรือว่าไม่ได้เกิดความเชื่อมั่นที่จะทำให้คนเนี่ยสามารถออกไปใช้เงินออกไปกระตุ้นเศรษฐกิจได้และที่สำคัญค่ะตอนนี้ถ้านับรวมๆแล้วก็น่าจะมีคนที่เป็นผู้มีสิทธิ์ทั้งเป็นกลุ่มเปราะบางและกลุ่มไม่เปราะบางราว40 ล้านคนนะคะจำนวนเงินตอนนี้เท่าที่ดิฉันรวบรวมได้นะคะอยู่ที่ประมาณ34 ล้านคนเท่านั้นเองก็คือประมาณ 340,000 ล้านบาทเศษนะคะก็อยากจะสอบถามว่าในท้ายที่สุดเนี่ยเพื่อให้เกิดความมั่นใจกับประชาชนว่าจะได้เงินแน่นอนแหล่งที่มาของเงินจะมาจากไหนนะคะในเมื่อทางรัฐมนตรีหลายท่านพูดออกไปแล้วว่าจะไม่ใช้งบกลางเงินสำรองใช้จ่ายฉุกเฉินจำเป็นค่ะท่านประธานขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ เชิญท่านมนตรีครับ ครั้งที่สองครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมจุลพันธ์อมรนิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็กราบขอบพระคุณในคำถามที่2นะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าประเด็นแรกเลยนะครับไม่ได้ไปหลอกเขานะครับเพียงแต่ว่ามันมีการเปลี่ยนจริงๆนะครับเปลี่ยนเนี่ยเป็นการตัดสินใจในช่วงใกล้กับวันที่จะมีการลงทะเบียนสาเหตุท่านก็ได้พูดมาแล้วก็คือเรื่องของการที่ไม่อยากให้มันสับสนเพราะเรามีการออกเงินในกลุ่มแรกคือกลุ่มสวัสดิการแล้วก็กลุ่มผู้พิการเนี่ยนะครับถ้าในช่วงวันเดียวกันแล้วก็มีการลงทะเบียนซ้ำเข้าไปอีกด้วยเนี่ยมันจะเกิดความมึนงงนะครับเพราะว่าเราไม่อยากที่จะให้กระบวนการ2กระบวนการเนี่ยมันเหลื่อมกันแล้วมันทำให้เกิดความสับสนของประชาชนท่านอาจจะมองว่าการที่พี่น้องประชาชนกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยมาลงทะเบียนซ้ำเนี่ยมันก็อุ่นใจอันนี้ผมเข้าใจครับแล้วผมรู้ด้วยว่ามันจะเกิดจริงเพราะว่าประชาชนเนี่ยผมเป็นชาวบ้านถ้าเกิดว่าผมเป็นชาวบ้านเป็นกลุ่มที่ไม่มีมือถือผมก็มาลงทะเบียนแล้วผมก็จะรับเงินหมื่นจากกลุ่มเปราะบางด้วยเช่นเดียวกันถ้าผมได้สิทธิ์นะครับเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่ากลัวที่จะตกขบวนกลัวที่จะผิดพลาดอะไรก็ตามแต่เนี่ยแต่มันเป็นสิ่งซึ่งรัฐบาลไม่มองว่าเป็นประโยชน์เพราะว่าเป็นภาระกับประชาชนที่ต้องเดินมาธนาคารมาพยายามที่จะลงทะเบียนโดยที่ไม่มีความจำเป็นเพราะเขาได้สิทธิ์จากกระบวนการของสวัสดิการหรือกระบวนการของผู้พิการอยู่แล้วนะครับสาเหตุที่คิดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะกลุ่มนี้เราก็รู้อยู่ว่าเขาไม่มีมือถือเนี่ยเขาเป็นกลุ่ม non smartphone เนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้เข้าสู่แอปทางรัฐที่จะเป็นแอปกลางที่จะเป็นเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลเราอยู่ดีนะครับก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องเดินมานะครับเพราะเราดูแลเขาผ่านทางกลไกที่มีอยู่ตามโครงการในเฟสแรกคือการออกเงินสดผ่านทางบัตรสวัสดิการทางช่องทางของรายชื่อตามสวัสดิการแล้วก็เรื่องของผู้พิการนะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ท่านก็ทราบแล้วก็ขออนุญาตชี้แจงให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องที่2ครับท่านถามว่าเรื่องโครงการเฟส2จะเป็นอย่างไรนะครับก็ยืนยันนะครับท่านก็ทราบผมก็ทราบงบประมาณเนี่ยมีเตรียมไว้แล้วถึง 187,000 ล้านที่ยังมีอยู่ในปี 2568นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเงินแล้วก็ต้องเดินหน้าในเรื่องของการใส่เงินเข้าไปในเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตให้ครบถ้วนขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนแล้ว36ล้านคนครับยังไม่ได้คัดกรองนะครับเพราะว่ายังมีกระบวนการที่จะต้องเดินหน้าอีกอย่าง2อย่างนะครับ2ก็คือในกลุ่มของผู้ที่เป็นลงทะเบียนโดยเป็น non smartphone เนี่ยนะครับท่านปลัดก็ได้ให้เป็นตัวเลขนานแล้วครับกะว่าจะมีไม่เกิน4ล้านรายเพราะอันนี้เป็นข้อมูลจากทางกระทรวงดีที่บอกว่ากลุ่มคนที่ไม่มีมือถือแบบสมาร์ทโฟนเนี่ยประมาณเท่าไหร่เราก็กะประมาณได้ว่าประมาณ4ล้านที่จะเข้ามาลงทะเบียนแต่อย่างไรก็ตาม4ล้านนี้หากพิจารณาโดยหลักพื้นฐานนะครับด้วยความคิดด้วยลอจิกเนี่ยจะทราบว่ากลุ่ม4ล้านรายที่บอกว่าเป็น non smartphone เนี่ยนะครับโดยมากก็คือคนที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางเมื่อเราดำเนินการแจก 10,000 บาทผ่านกลุ่มเปราะบางไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยแนวโน้มคือ4ล้านคนเนี่ยจะเหลือไม่มากแล้วครับผมคาดว่าจะเหลือต่ำกว่านั้นหลายเป็นอย่างมีนัยยะนะครับใช้คำนี้ดีกว่ามันจะได้เปิดกว้างไว้หน่อยนะครับคือต่ำกว่าเยอะนะครับไม่มา4ล้านมันก็จะลดภาระของประชาชนในกลุ่มที่ต้องเดินมาที่ธนาคารของรัฐในการที่จะมาลงทะเบียนไปอีกส่วนหนึ่งนะครับตัวเลขสุดท้ายจะเท่าไหร่ก็ตามนะครับสิ่งที่เราต้องดำเนินการก็คือจะมี36ล้านรายนี้หลังจากตรวจสอบสิทธิ์แล้วจะเหลือเท่าไหร่อาจจะเหลือ35 34มีกลุ่มที่เป็น non smartphone มาลงทะเบียนเพิ่มเติมอีก1ล้าน2ล้านผมไม่รู้นะครับสุดท้ายเนี่ยเราปิดยอดนะครับเราหักจากรายชื่อที่ได้รับเงินจากในกลุ่มแรกคือกลุ่มที่เป็นสวัสดิการและกลุ่มที่เป็นผู้พิการออกนะครับเราจะได้ตัวเลขสุดท้ายนะครับเราก็จะบริหารจัดการด้วยงบประมาณที่เรามีในขณะนี้ 187,000 ล้านนะครับหากขาดเหลือไม่มากเราก็มีแนวทางครับในการที่จะเติมเข้าไปเพื่อให้ครบในครั้งเดียวหากเป็นประโยชน์กับการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับอันนี้คิดโจทย์สำคัญนะครับผลในการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นหลักนะครับ2คือถ้าเกิดว่ามีจำนวนมากมีแนวทางครับสุดท้ายอาจจะเป็นลักษณะของการต้องแบ่งยอดอย่างที่ท่านได้อภิปรายนั่นแหละเราก็พร้อมที่จะทำนะครับถึงแม้ว่าพี่น้องประชาชนบางส่วนอาจจะไม่พอใจนะครับแต่เราก็ต้องมองถึงประโยชน์ที่เกิดกับประเทศชาติเป็นหลักขณะนี้รูปแบบของโครงการมันเปลี่ยนครับเราเคยคิดที่จะเติมกระตุ้นเข้าไปเป็นครั้งเดียวก้อนใหญ่มันก็จะเกิดแรงกระแทกที่มีโมเมนตัมสูงแต่เวลานี้เมื่อเราเห็นแล้วว่าโครงการเราต้องปรับเปลี่ยนเป็นระลอกนะครับเราก็ต้องมีการรักษาโมเมนตัมเป็นระยะเพื่อให้การกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเกิดแรงเหวี่ยงที่จะเดินไปข้างหน้าได้อย่างมีความเข้มแข็งนะครับอันนี้เราก็ยอมรับครับในขณะนี้เนี่ยขอให้รอความชัดเจนในเรื่องของ
การลงทะเบียนนะครับแล้วเราเนี่ยไม่ได้เลื่อนนานครับสิ่งที่ได้เลื่อนไปอย่างที่ท่านได้ถามเรื่องของกลุ่ม non smartphone ที่มีการเลื่อนลงทะเบียนไปบ้างเนี่ยนะครับผมเรียนว่าสาเหตุที่การเลื่อนเนี่ยไม่ได้เลื่อนจากปัญหาของระบบหรืออะไรทุกอย่างพร้อมหมดครับทั้งธนาคารรัฐทั้งระบบในการที่จะลงทะเบียนนะครับเราเลื่อนด้วยเหตุที่เกรงว่ามันจะเกิดความสับสนซ้ำซ้อนนะครับหลังจากนี้คงไม่นานเกินรอครับผมว่าอยู่ในกรอบระยะเวลาในช่วงเดือนตุลาเนี่ยก็คงจะเริ่มดำเนินการต่อให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเมื่อเห็นตัวเลขแล้วเราจะแสดงความชัดเจนให้ทราบครับว่าด้วยกลไกเม็ดเงินที่มีอยู่เราจะทำอะไรบ้างที่จะเป็นประโยชน์โดยผ่านคณะกรรมการซึ่งจะต้องตั้งใหม่โดยท่านนายกแพทองธารเป็นคณะกรรมการในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะซึ่งจะมาพิจารณาเม็ดเงินนี้ว่าจะมาดำเนินการในเรื่องของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเท่าไหร่มีสัดส่วนไหนที่มันมีความจำเป็นอีกที่เราจะต้องเอาไปใช้เพื่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่ท่านก็ร้องหาผมก็เห็นด้วยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยยังมีความจำเป็นอีกหลายๆมิติแต่สุดท้ายนะครับขีดเส้นใต้นะครับท้ายที่สุดอย่างไรก็ตามด้วยโครงการของรัฐที่เราได้นำเสนอต่อที่ประชุมรัฐสภาในการแถลงนโยบายนะครับโครงการเราต้องบรรลุทุกวัตถุประสงค์1คือการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ2คือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัลให้กับประเทศไทยนะครับการสร้างดิจิทัล government ก็คือรัฐบาลที่เป็นดิจิทัลเนี่ยให้กับประเทศไทยเราต้องเดินหน้าให้บรรลุวัตถุประสงค์ทั้ง2ข้อให้ได้และสุดท้ายนะครับเงินก็จะต้องถึงมือ 10,000 บาทให้ครบถ้วนนะครับให้กับพี่น้องประชาชนทั้งกลุ่มเปราะบางทั้งกลุ่มที่ลงทะเบียนในรูปแบบของจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือนอนสมาร์ทโฟนก็ตามในที่สุดก็ต้องครบถ้วนครับขอบพระคุณครับ